บนโซเชียลแชร์แนะนำให้ใช้เล็บนิ้วหัวแม่มือจิกตรงร่องปากเป็นการกู้ชีพช่วยคนเป็นลมเดี๋ยวเดียวฟื้นชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหัวใจและหลอดเลือดวิธีนี้ใช้กู้ชีพคนเป็นลมได้จริงไหมครับต้องขออนุญาตบอกว่าสำหรับการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีการเรียนการสอนในการปฏิบัติเช่นนี้กับผู้ป่วยที่เป็นลมนะคะแต่วิธีนี้มีระบุอยู่ในตำราแพทย์แผนจีนครับจุดที่ว่านี่อยู่ตรงร่องจมูกตรงนี้ชื่อของจุดคือจุดสุยโกวเหรินจงก็มีคนเรียกรู้จักกันมายาวนานมากตั้งแต่สมัยผมเด็กๆอาม่าก็สอนเนี่ยเจอใครเป็นลมนะให้เอาเนี่ยนิ้วจีเข้าไปจุดนี้แต่หลักวิชามีอยู่คัมภีร์เจินจิวต้าเฉิงราชวงศ์หมิงแต่งโดยปรมาจารย์หยางจี้โจวอย่างเล่มนี้ท่านศาสตราจารย์หวงหลงเสียงราชบัณฑิตของจีนพูดถึงจุดนี้ใช้ช่วยฉุกเฉินในกรณีที่เป็นโรคปัจจุบันทันด่วนเป็นลมหมดสติคัดจมูกเลือดกำเดาไหล WHO ยอมรับว่าเป็นจุดฝังเข็มมาตรฐานคัมภีร์การฝังเข็มรมยาเล่มหนึ่งกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขส่วนในการแพทย์แผนปัจจุบันสิ่งที่เรานึกถึงได้ก็คือเป็นหนึ่งในเพนสติมูลายใช้ความเจ็บปวดกระตุ้นเพื่อประเมินระดับความรู้สึกตัวของผู้ป่วยส่วนใหญ่เราใช้วิธีตบบ่าแต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญอันดับแรกเราเห็นคนไข้คนนึงเป็นลมประการแรกเราจับเขานอนในที่ที่ปลอดภัยสมมติว่าถ้าเกิดเขาชักก็จะต้องไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายกับเขาแน่ใจว่าไม่มีอะไรอยู่ในปากที่ทำให้คนไข้สำลักจับเขานอนตะแคงเพื่อจะได้ไม่สำลักจากนั้นประเมินอาการตบบ่าคุณรู้สึกตัวหรือเปล่าถ้าเขารู้สึกตัวเขาก็จะอาขึ้นมาแต่สมมุติว่าเขาไม่หือไม่ก็แสดงว่าไม่รู้สึกตัวหมดสติแน่นอนประเมินสัญญาณชีพดูว่าหายใจหรือเปล่าหลังจากนั้นร้องเรียกคนช่วยเลยค่ะซึ่งหากจะใช้เล็บจิกเหนือร่องปากก็น่าจะอยู่ในลำดับนี้ได้ครับโดยมาตรฐานวิชาชีพแล้วไม่ได้มีคำแนะนำให้ทำเช่นนี้ในผู้ป่วยที่เป็นลมแต่โดยส่วนตัวคิดว่าไม่ได้เป็นข้อห้ามเพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นผลเสียกับผู้ป่วยหลังจากที่เราประเมินแล้วว่าเขาปลอดภัยจริงๆแล้วจุดนี้เป็นจุดฝังเข็มมันจะมีผลกระตุ้นระบบประสาทแต่ทีนี้ถ้าไม่มีเข็มก็เล็บมือกดพอเจ็บเขาที่ใช้วิธีแบบนกกระจอกจิกช่วยจั่วกดปล่อยกดปล่อยเป็นระยะระวังอย่าเขาเป็นแผลเป็นครับไม่ใช่เป็นลงมือหนักๆโอ้โหขึ้นมาแผลเวอะเลยอย่างนี้ไม่ได้แต่ถ้าคุณพบว่าเขาหยุดหายใจหัวใจเขาหยุดเต้น CPR ต้องทำถ้าคนไข้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วเนี่ยคิดว่าทำแล้วก็ไม่เสียหายอะไรถ้าเขาตื่นเขาก็ตื่นแต่ถ้าเขายังไม่ตื่นเนี่ยกู้ชีพมาตรฐานร้องเรียกคนช่วยโทร1669เขาจะได้รับการรักษาได้ทันท่วงทีและถูกต้องสำหรับสาเหตุที่ทำให้เป็นลมสำหรับโรคนั้นๆการเป็นลมเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุเวลาสำคัญที่สุดสำหรับคนไข้ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองและโรคหัวใจการเป็นลมหมดสติแบบทั่วๆไปใช้ได้แต่ทีนี้คุณต้องอย่าลืมว่าการหมดสติมันมีเหตุผลอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเช่นบางรายเส้นเลือดในสมองตีบแตกเนี่ยไม่ใช่ว่าทำจุดนี้แล้วรักษาได้นะต้องเข้าใจตามนี้นะครับนี่เป็นขั้นต้นในกรณีที่คุณไม่มีอะไรอยู่ที่มือเลยแต่สรุปแล้วเรื่องการใช้เล็บจิกร่องปากนี่เป็นยังไงครับอันนี้จริงครับใช้ต่อได้ครับแต่ต้องเข้าใจนะครับว่านี่คือขั้นต้นในกรณีที่คุณไม่มีอะไรเลยถ้าเขาหยุดหายใจถ้าหัวใจเขาหยุดเต้นท่านต้องทำ CPR นะครับยังไม่มีหลักฐานทางการแพทย์แผนปัจจุบันว่าการทำวิธีนี้จะเป็นการช่วยเหลือคนไข้ที่เป็นลมดังนั้นหากจากแชร์คิดว่าน่าจะเพิ่มเติมมาตรฐานการกู้ชีพหรือการดูแลคนไข้ที่เป็นลมเฉียบพลันเพื่อคนไข้จะได้ไม่เสียโอกาสเข้าใจเรียนรู้ดูแลหยิบยื่นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันช่วยสร้างสังคมน่าอยู่ที่ทุกคนได้รับประโยชน์อย่างแท้จริงนะครับรู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จกับคลิปพิเศษที่ไม่มีบนหน้าจอทีวีกดติดตามช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ระวังอย่าตกเป็นเครื่องมือที่ทำให้ผู้อื่นตกเป็นเหยื่อข่าวลวง